ข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เราไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปกินข้าวมันไก่ราชเทวีหลายคนพูดถึงมากวันนี้ต้องพิสูจน์ว่ามันดีจริงไหมวันนี้ผมจะพาสมาชิกของลุง500 กว่าคนมาดูร้านข้าวมันไก่ที่เขาว่าดีที่เขาว่ามาแรงตรงราชเทวีบางคนก็เรียกเพชรบุรีไปกันกลุ่มผู้ชม500วันนี้ผมพาสมาชิกผู้ชมในเพจเรา500 กว่าคนมาบุกร้านนี้ด้วยกันกลุ่มเราก็500 กว่าคนนี่มันแปลกๆนะมันเหมือนโจร500ไม่เหมือนตอนสมาชิก300 กว่าคนเลยตอนนั้นมันเหมือน This is Sparta! โอเคไปกินกันเลยดีกว่าร้านนี้ชื่อหมึกมันไก่อยู่แถวราชเทวีบางคนเรียกเพชรบุรีเพราะอยู่ใกล้กันร้านเปิด 10 โมงปิดบ่าย 3 ครึ่งและปิดวันเสาร์นะจ๊ะอย่าเผลอไปละถ้าอยากไปต้องไปสาขาที่ฝั่งทนถ้าใครจะมารู้ไว้เลยว่าที่จอดรถไม่ได้อยู่หน้าร้านนะต้องเดินออกไป2ซอยเลี้ยวซ้ายตรงไปอีก100 เมตรอยู่ทางขวามีค่าจอดและที่จอดน้อยมากขอบอกร้านดังมันก็ต้องรอหน้าร้านไก่แขวนไว้และมีเครื่องในวางของเด็ดของดังร้านนี้คือตับทองใช่แล้วครับทองที่ขึ้นไป 80,000 กว่าบาทไม่ใช่สิหมายถึงตับไก่สีทองอร่ามตัดภาพเข้าไปหน้าร้านหม้อใบใหญ่กำลังต้มไก่ไอ้น้ำลอยขึ้นเบาๆน้ำซุปใสๆขาวนวลนี่แหละหัวใจของข้าวมันไก่ถ้าไก่ไม่ดีข้าวก็ไม่ดีบางร้านลุงเคยเจอมาเรียกร้านผีเข้าผีออกบางวันเขาสวยอร่อยแต่ไก่แข็งแห้งบางวันเขาแฉะไก่กำลังดีบางวันทั้งข้าวทั้งไก่กำลังดีแต่น้ำจิ้มเค็มนอกจากวันไหนผีออกทุกอย่างอร่อยหรือเป็นวิธีการล่อลูกค้าให้เข้ามาเสี่ยงดวงกับร้านของเขากลับมาร้านเราต่อพนักงานกำลังสับไก่จังหวะมีดลงเขียงดังตับหนังไก่เรียบตึงเนื้อขาวฉ่ำเห็นแล้วรู้เลยร้านนี้จริงจังกับไก่นุ่มหนังเด้งไม่แห้งพร้อมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเข้มข้นสไตล์ข้าวมันไก่สิงคโปร์แท้นี่จะให้ดูภาพน้ำจิ้มตัวเด็ดมีภาพขวดน้ำจิ้มสีแดงฉลากจีนเด่นชัดน้ำจิ้มขิงเต้าเจี้ยวสีเข้มข้นพอเทใส่ถ้วยเล็กๆใส่พริกใส่ขิงซอยกลิ่นเต้าเจี้ยวขึ้นจมูกทันทีอันนี้คือจุดตัดสินเลยข้าวมันไก่จะธรรมดาหรืออินเตอร์อยู่ที่น้ำจิ้มแต่วันนี้ลุงโชคไม่ดีมีคนเหมาตับทองไปหมดแล้วเลยอดกินแค่เสี้ยววินาทีเดียวเองพออ้าปากจะสั่งตับทองเขาบอกเพิ่งโทรเข้ามาเหมาไปหมดแล้วค่ะเนื้อไก่นุ่มไม่แห้งข้าวมันไม่เลี่ยนน้ำจิ้มเค็มหวานเผ็ดกำลังดีมันคือข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินปิดท้ายเรื่องที่จอดรถป้ายร้านสีแดงเด่นคนเข้าออกตลอดเวลาใครจะเอารถมาจำไว้นะครับเลยร้านไปประมาณ2ซอยเลี้ยวซ้ายตรงไปประมาณ100 เมตรลานจอดอยู่ขวามีค่าจอดแล้วที่จอดไม่มากมาช้าอาจต้องเดินไกลซึ่งตอนหิว100 เมตรมันเหมือน1 กิโลสรุปนะวันธรรมดากลายเป็นวันที่ไม่ธรรมดาลุงเปรี้ยวไม่ได้พา500 คนไปบุกแต่พา500 กว่าคนดูผ่านจอข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่อยู่ราชเทวีไม่ต้องบินไม่ต้องทำพาสปอร์ตแค่กดดูคลิปให้จบแล้วค่อยขับรถไปกินตามถ้าคุณเป็นสายกินชอบรีวิวร้านอาหารในกรุงเทพโดยเฉพาะแนวข้าวมันไก่สิงคโปร์/ข้าวมันไก่อร่อยกรุงเทพฝากกด Subscribe และติดตามลุงเปรี้ยวไว้เลยครับเขียนคอมเมนต์มานะครับว่าชอบร้านไหนมากกว่าชอบอ่านตอบทุกอันรักนะจุ๊บ